ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตในกรุงโตเกียวทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับวงที่เล่นเป็นวงปิดของงานเทศกาลไทยครั้งนี้นะครับทั้ง2วันก็คือวง The Sound of สยามนั่นเองนะครับนำทีมโดยพี่โก้วินแซกแมนพี่โซ่ ETC คุณปุ้ยหนุ่มพรแล้วก็ปีนี้มีความพิเศษก็คือมีครูกิจมาขอแจมด้วยครับอยากทราบความรู้สึกเกี่ยวกับการมาร่วมงานเทศกาลไทยของพี่ๆครับขอพี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะเมื่อวานเราเดินเข้ามากัน3คนนะเราเดินเข้ามาในสวนโยโยมิพาร์คนะครับ3คนพี่ว่าทั้ง3คนรู้สึกเหมือนกันโซ่อาจจะตามมาทีหลังพี่มากัน3คนก่อนนะครับนอกจากจะได้กลิ่นทุเรียนแล้วนะครับพวกเราน้ำตารื้นๆเลยเพราะว่าคนเยอะมากนั่นหมายถึงความสำเร็จของไทยเฟสติวัลครั้งนี้ปีนี้แบบสุดยอดเป็นทีมไทยแลนด์ที่น่าจะต้องภาคภูมิใจแล้วก็ปรับปลื้มมากๆคือน้ำตาจะไหลอ่ะคนเยอะมากเนาะพี่จะไหลน้ำไม่เลยค่ะเดินเข้ามาแล้วแบบว่ากว่าจะมาถึงเวทีใช้เวลานานมากเพราะว่าคนแน่นมากๆใช่ค่ะใช่แล้วก็เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้จริงๆนอกจากบรรยากาศที่คนแน่นมากๆจริงวันนี้เนี่ยเป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอากาศเนี่ยแตกต่างจากเมื่อวานสิ้นเชิงนะครับวันนี้เป็นฝนตกหนักเลยแล้วเราก็คิดว่าคนดูจะอยู่ไหมหรืออะไรยังไงแต่แบบจะบอกว่าเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่แบบคนดูเอาใจผมไปเลยครับเพราะว่ายังอยู่กันอยู่ตลอดแล้วก็ทั้งวงดูพี่โก้ตอนนี้ก็สูตรนี้ไม่ใช่ลายนะครับผมเป็นน้ำจริงๆแล้วก็ฝนซีดีไปขายซีดีด้วยแล้วก็ซีดีหมดไปแล้วนะครับซีดีหมดไปแล้วเปลี่ยนหมดแล้วหมดแล้วเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ขายแต่สนุกเมื่อกี้มีโอกาสได้ดูคือแบบการล่มร้องเพลงโอ้โหไม่มีที่ไม่มีประเทศไหนเป็น Singing in the Rain เหมือนโตเกียวเหมือนญี่ปุ่นโซ่ยังไงบ้างเอ่ยใช่รู้สึกเหมือนกันเราเดินเข้ามาในงานคนเยอะภูมิใจที่คนญี่ปุ่นเขารักความเป็นไทยนะครับเขามาวันนี้เขารู้ว่าเขาจะได้กินอาหารไทยเขาจะได้ฟังคนพูดภาษาไทยเขาจะได้มานวดใช่ไหมจะได้มากินทุเรียนแล้วก็จะได้มาฟังศิลปินจากไทยคือจะบอกว่าจริงๆไทยเฟสติวัลเนี่ยสำหรับคนญี่ปุ่นมันเป็นเฟสติวัลที่ดังมากเพราะว่าเพื่อนผมที่บอกว่าที่มาวันนี้นะครับคนก็บอกว่าเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดที่จัดในโยโยกิปาร์คนี้เลยใช่ครับก็คือตอนผมเคยประจำการอยู่ที่นี่เขาก็บอกว่างานเทศกาลไทยเนี่ยถือว่าเป็นงานเฟสติวัลที่จัดโดยต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดหรือว่าอาจจะใหญ่กว่างานที่คนญี่ปุ่นจัดซะด้วยซ้ำภูมิใจไหมล่ะน่าภูมิใจแทนสถานทูตนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยเรียกว่าทีมไทยแลนด์แล้วกันเพื่อนพี่โก้วันนี้เล่าให้ฟังกันเป็นผู้อยู่ในธุรกิจเรื่องรถยนต์นะครับเขาบอกว่าโยนิมิพาร์คเนี่ยฮอตมากนะคือทุกประเทศก็มาจัดงานแต่เชื่อไหมว่าทุกประเทศจัดไม่ได้เหมือนจัดไม่ได้เต็มพื้นที่นะครับไม่ได้เหมือนกันไทยเลยเราจัดเต็มพื้นที่คือทุกคนรู้กันว่าไทยเฟสติวัลต้องมาครับแล้วก็เนี่ยครับก็ในแต่ละปีก็ได้วงดนตรีที่ดีๆแล้วก็วงชื่อดังจากประเทศไทยมาแสดงทุกปีอย่างวงของพี่โก้ก็แสดงมาเป็นปีที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าก็อยากไปเรื่อยๆเนาะก็สนุกทุกปีนะครับเพราะเราอย่างภูเก็ตก็มาหลายๆครั้งใช่ไหมครับพี่โก้คิดว่าการได้นำเอาดนตรีของเมืองไทยนะครับดนตรีของบ้านเราเนี่ยมาเล่าให้เขาฟังแล้วก็ให้เขาได้เห็นแล้วเขาอยากไปเมืองไทยอยากเป็นเพื่อนเขาที่เมืองไทยอยากจะไปชมบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวไทยหลายที่ที่พวกเราเล่าเรื่องผ่านบทเพลงนะฮะพี่ว่ามันยิ่งดีอย่างของเพลงของวงซาวด์สยามก็มีเพลงที่แต่งขึ้นมาในโอกาส130 ปีอายุปีที่แล้วชื่อเพลงเยนโรซากุระใช่ครับอยากจะให้พี่เล่าที่มาที่ไปครับผมก็จริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วเราก็เห็นข่าวว่าครบรอบ130 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตของประเทศไทยและญี่ปุ่นนะครับและในโอกาสที่ท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียวท่านบันสารบุญนาคดำรงตำแหน่งด้วยนะครับซึ่งท่านทูตบันสารเป็นท่านแรกที่สนับสนุนวงสาวสยามเราเลือกอยู่ในหัวใจตลอดว่าวงนี้เกิดได้เพราะท่านทูตบันสารนี่แหละที่กรุณาเรานะฮะหลังจากนั้นเราก็เดินทางเยอะกับททท.การท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับได้รับการสปอร์ตที่ดีทีนี้มาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศปีนี้ครบรอบ131 ปีแล้วเลขสวยมากใช่เยลโลซากุระสีของดอกซากุระคือสีชมพูนะครับสีของดอกราชพฤกษ์คือสีเหลืองนะครับพอมันผสมกันเข้ามันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นเป็นเยลโลซากุระเป็นดอกซากุระสีเหลืองนะฮะแล้วก็ทำดนตรีให้มีทั้งกลิ่นอายของดนตรีแบบไทยๆและญี่ปุ่นใช้เครื่องดนตรีญี่ปุ่นและไทยมาเจอกันอบอุ่นด้วยกันเนาะ
ฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนบ้างครับ เอา สำหรับคนที่ไม่ได้มาคอนเสิร์ตในวันนี้ เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มของ The Sound of สยามนะครับแล้วก็คุณนี้หาได้ใน YouTube ด้วยนะครับง่ายๆเลยพิมพ์คำว่า The Sound of สยาม Yellow Sakura จะเจอเพลงนี้เลยครับ ครับสุดท้ายนี้พี่มีอะไรฝากถึงท่านเอกสถานเอกอัครราชทูตไหมครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสศิลปินทุกคนนะครับมาแสดงในงานนี้ แล้วก็พวกเรานอกจากมาสนุกกันในงานไทยเฟสติวัลแล้วยังเห็นน้ำหนึ่งน้ำใจเนาะพี่โต้ของชาวไทยทุกฝ่ายที่จัดงานนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทางสถานทูตเองไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครแล้วก็อาสาสมัครที่อาสาสมัครที่มาช่วยในงานนี้สตาฟทุกคนรวมถึงศิลปินทุกคนเรามากันด้วยใจจริงแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นเทศกาลที่เรียกว่าได้ทำต่อกันไป เพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่ตอนนี้คนญี่ปุ่นติดแล้วล่ะทำให้เผยแพร่วัฒนธรรมเผยแพร่เรื่องทั้งอาหารการกินการท่องเที่ยวของคนไทยให้ยังคงป๊อปปูล่าในญี่ปุ่นต่อไปครับ ในส่วนปุ้ยเองค่ะก็ต้องเหมือนกันขอบคุณพี่ๆทีมไทยแลนด์นะคะสถานเอกอัครราชทูตไทยที่นี่นะคะที่ทำงานกัน professional มากๆอยู่เป็นนักการทูตนะแต่ว่าจัดงาน professional มากๆแล้วก็ดีใจที่ให้ปุ้ยแล้วก็วงเนี่ยได้มาอยู่เรื่อยๆก็หวังว่าจะมาอีกนะเพราะว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยมันสนุกขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะก็เหนื่อยแต่ว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะเราทำเต็มมากค่ะ ครับก็ขอบคุณนะครับทีมไทยแลนด์ผมจะรู้สึกทุกครั้งที่ได้เดินเหยียบเข้าไปในสถานทูตเนี่ยพอก้าวแรกเราจะรู้สึกว่านี่คือแผ่นดินไทยนะครับ นอกนั้นเป็นแผ่นดินญี่ปุ่นพอได้อยู่ในสถานทูตได้เจอทีมงานได้เจอท่านทูตได้พูดไทยกันได้กินอาหารไทยเหมือนเราหายคิดถึงบ้านและผมเชื่อว่าทั้งคนไทยที่อยู่ที่นี่จะรู้สึกเช่นเดียวกับผมและผมมีเพื่อนญี่ปุ่นเยอะมากที่เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นไทยมันหมายว่าอย่างไรรู้ไหมเขาพิมพ์ข้อความภาษาไทยคุยกับผมเขาพยายามจะพูดไทยพยายามจะพิมพ์ไทยมีเพื่อนคนหนึ่งไปเมืองไทยมา100 กว่าครั้งตั้งแต่ปี 2005 อะไรแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้มันยิ่งแน่นเข้าไปอีกก็ขอบคุณสถานทูตไทยที่ทำให้คนญี่ปุ่นรักคนไทยได้เหนียวแน่นขนาดนี้ ครับ รักต่อไปครับ ครับสำหรับพี่โก้เองก็ขอบคุณหมดแล้วครับทีมไทยแลนด์เมื่อตอนเช้าได้คุยกับท่านรองธเนศ พิสุวรรณท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับท่านรองฝากบอกมาว่าปีหน้าจะซัพพอร์ตจอสวยๆที่หลังเวทีจะได้เล่าเรื่องเมืองไทยแบบว่าแบบในอีกมิติหนึ่งก็เลยท่านรองธเนศฝากบอกทางสถานทูตไทยแล้วก็ท่านทูตด้วยว่าปีหน้าเราจะมีจอสวยมากขอให้บอกพลทกันนะครับพบกันใหม่ปีหน้า ดีจังครับเพราะปีหน้าเนี่ยครบ 20 ปีงานเทศกาลไทยแบบที่ 20 ครับ ซุปเปอร์พีค เราต้องเตรียมจัดเช็คตั้งแต่ตอน จัดสั นี้ ก 2 อาทิตย์ ใช่พี่บอกเลยแล้วกันก่อนที่จะเมื่อยกว่านี้นะครับครบรอบ 20 ปีหน้าถ้าเราต้องได้มีโอกาสสิเราจะมาเราจะทำเป็นแจ๊สเฟสติวัลเล็กๆที่นี่ดีไหมเราจะทำให้เจแปนแจ๊สกับไทยแจ๊ส มารวมกัน รวมกันตรงนี้แล้วเล่นเป็นเฟสติวัลเลยไม่ต้องออกมาแจมขนาดนี้แต่ว่าทำเป็นแบบแบทเทิลแบนด์อะไรประเภทนี้พี่ว่ามันจะยิ่งเป็นท็อปเดอะทาวเรา NHK มาเราเอาทุกฝ่ายที่เกี่ยวกับเอนเตอร์เทนเมนต์ของญี่ปุ่นเข้ามาเจอกับไทยเฟสติวัล ดีเลยครับก็หวังว่าไอเดียของพี่โบจะเกิดใช่จะเกิดปีหน้า เราทำเป็นเฟสติวัลนะครับตอนนี้เราฟูลทีมมากได้คุณกิตไมค์คนพี่แฮปปี้มาก โอ้ นะครับ สนุกมาก ครับจริงๆแล้วก็คลิปเนี้ยก็เป็นคลิปสุดท้ายของผมเองด้วยนะครับของงานก็ได้จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่สถานทูตแล้วก็จริงๆลามาเที่ยวแต่ว่าน้องที่สถานทูตเนี่ยก็ให้มาช่วยงานมาช่วยการประชาสัมพันธ์งานนี้ก็ยินดีที่ได้มาทำ พี่ยศเป็นคนทำเนาะรวมถึงเฟสติวัลมา ทำให้มัน ทำเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว นั่นแหละครับแล้วก็มาพีคสุดๆนะฮะ ครับผมก็เนี่ยครับก็ครับผมก็ยินดีที่ได้เจอพี่ๆเช่นกันแล้วก็น้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับก็ครับผมเนื่องในโอกาสเนี้ยครับก็ขอปิดท้ายคลิปการประชาสัมพันธ์งานเทศกาลไทยปีนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในปีหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณคุณนพด้วยนะครับเมื่อยไหม